ดีไซน์วิกเย็นนี้ ปกติก็ทำแบบว่าโรตีไข่ใช่ไหมโรตีกล้วยไข่ของเรานี่กล้วยล้วนครับแต่กล้วยหนาๆเลยแล้วก็ตบมันซะแล้วก็แผ่เอาไปทอดครับเอาโรตีค่ะได้ครับขอบคุณค่ะแค่เป็นไอเดียให้กับร้านค้าโรตีที่อยู่ตรงนั้นโรตีเจเซอร์ไพรส์เลยพี่บ้าขอบคุณมากพี่บ้าเราไม่ว่างสักทีขอบคุณมากรถก็มารถเองสิวันเห็นใครมาคุยที่เดี๋ยวนะลงมาไม่พอหัวลงด้านให้มันนั่นเดี๋ยวที่ว่าได้โทรไปบอกเขาโทรมาเลยว่าขนมบัตรก็ไม่ได้ฉันนี่คืออะไรไม่เคยเห็นขนมปลาดาเป็นกล้วยใส่ไส้ค่ะเดี๋ยวนะก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็นี่สนุกดีแต่ว่ามันเดี๋ยวนั้นเราแป๊บนึงที่บ้านดับให้หน่อยเดี๋ยวเอาไปใส่ตะลุทะลักหมดแล้วตะลุทะลักหมดแล้วน้องเลยใส่ทะลักแทบจะเล็กหมดแล้วรบกวนรับไปเองนะเอาไว้สะอาดหน่อยผมม่วงนะคะส่วนผ้าคลุมของเธอก็เป็นผ้าคลุมสีม่วงสีไปในโทนเดียวกับชุดเลยค่ะร่มก็เข้ากับชุดด้วยนะคะมีมงกุฎนางงามด้วยค่ะสำหรับน้องแอมรีในวันนี้หญิงดาเนียหมันอาดามน้องดาเนียค่ะน้องดาเนียมาในชุดอาบาย่านะคะเราจะเห็นว่าชุดอาบาย่าการแต่งกายในชุดแบบมาลายูนะคะเสื้อกุโรงผู้ชายสีเดียวกันกับกางเกงนะคะทั้งเสื้อและกางเกงเดียวกันค่ะเดี๋ยวไม่ทันรุ่นกับร่มก็โทนเดียวกันกับชุดเลยนะคะมีการสวมหมวกซองก๊อตค่ะนุ่งผ้าซารีแนนะคะผ้าซารีแนก็มีเป็นผ้าสีแดงนะคะแล้วก็เป็นลาย
Di mana dia ada kambing sayang, ada kambing sayang ada di tepi sawah.
เราไปครับเศษหลังราคาธรรมดา100รถ150 200ใครยังไม่ได้ลูกใครยังไม่ได้มายืนที่ขอประชุมเรื่องการอาหารที่เราเลย อ๋อนี่ทำเล็กเดี๋ยวน้องๆคนไหนที่ให้อาหารเสร็จแล้วน้องๆมานั่งรอบกระบะเลย นั่งลงไปเลยครับลูกนั่งไปเลยนั่งรอบกระบะเลยแล้วกอดอกไว้นั่งรอบกระบะเลยนะไม่ต้องนั่งในกระบะนะกระบะไม่ใช่กรองนะฮะไม่ต้องไปเคาะมันนะครับนั่งเลย